มันจะเป็นค่อยลงเนาะหลังจากพักกินอาหารเที่ยงแล้ว พวกเขาก็ได้ย่างต่อไปอีก400เมตรเพื่อไปหาจุดที่1ในการขี่สลิงนี่ก็เป็นสลิงเส้นที่1เนาะก็เป็นการซักซ่อมเบาๆเบิ่งสีหน้าผู้บรรยายยังชิวๆอยู่เลยจากนี้การเดินทางของพวกเฮาแมนส่วนใหญ่จะเดินทางด้วยการขี่สลิงเพื่อไปหาแคมป์พักและบ้านต้นไม้สำหรับนี่คือสาระเลยเนาะถ้าหากสลิงเขาข้างเขาจงกลับด้านเนาะปิดหลังแล้วก็ดึงไปเทละน้อยถ้าบ่สั้นจะบาดเจ็บคือมูผู้บรรยายก็แต่แบบว่ามันเดินงานนี้ผู้บรรยายกำลังเบิ่งน้ำตกอยู่ก็เลยบ่ได้เบิ่งต้นไม้ก็เลยฟาดเข้าไปเต็มๆเราต้องได้เปลี่ยนทุกเทือตัวสาคันลงนี่ช่วงนี้จะเป็นการย่างสลับกับการขี่สลิงเพื่อเข้าไปเยี่ยมชมน้ำตกอยู่สั้นที่2แบบใกล้ๆเลยการย่างบางช่วงจะเป็นการย่างขึ้นภูและลงภูบางช่วงจะให้เฮาเมื่อยกว่าปกติเนื่องจากว่าอยู่นี่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 1,200 เมตรได้ดิสุดยอดไปเลยได้นะนักท่องเที่ยวอีกฝั่งหนึ่งยังบ่ออกจากสาย10ลายเห็นให้ใกล้นำทางพยายามดึงสาย10ลายของผู้บรรยายไว้แต่ว่าเสือกเส้นนี้เป็นเส้นที่งามหลายไปชมกันเลยสลิงเส้นนี้จะเห็นความสวยงามของน้ำตกทั้งหมดเลยสวยงามป่านกับสวัสดิ์ความยิ่งใหญ่ของน้ำตกนี่เป็นน้ำตกตาดสมึกยอดไปเลยครั้งหนึ่งต้องได้มาสำหรับนี่จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายของมื้อนี้เนาะจะเป็นการห้อยตั๋วลงอยู่ในปองน้อยๆนี่เพื่อไปแคมป์ของพวกเราสำหรับกิจกรรมนี้ค่อนข้างจะปลอดภัยเนื่องจากว่าเสื้อของสตาฟแมนจะเป็นหอบ2สั้นแต่ว่าผู้บรรยายก็ยังรู้สึกเสียวๆหน่อยหนึ่งเสียวผู้วินหัวไปเอาเซฟไปก่อนนะคอยวินหัวออกจากคอยนอนไปดู ต
างไปแคมป์ไปนอนพักผ่อนแล้ววันนี้เบิดพลังขี่10 ไร่เบิดมือ11-12 เส้นมื้ออื่นจัดหนักต่อและนี่ก็เป็นบ้านต้นไม้ที่พวกเขาจะนอนพักค้างคืนอยู่บอนนี้ผ่านการเดินทางที่ยากลำบาก1 มื้อเต็มๆในที่สุดผู้บรรยายก็มาพบกับน้ำตกที่สวยสดงดงามเปรียบดังอัญมณีแห่งภูเพียงบริเวณน้ำตกที่สวยงามที่สุดเท่าที่ผู้บรรยายเคยเห็นมาน้ำตกตาดขมึกยอดลายลามาฮอดแล้วเป็นแบบนี้แหละตกสวยสดงามยอดวู้ต้องได้มาครั้งหนึ่งในชีวิตลาวใต้ผู้บรรยายได้สอบถามประชาชนแถวนั้นว่าเป็นหยังธรรมชาติที่สวยสดงดงามในระดับนี้แล้วประชาชนลาวจึงบ่ค่อยมาเที่ยวกันหรือมาก็มีสัดส่วนที่น้อยคำตอบก็คือการเดินทางเข้ามานั้นมันยากและสุดแสนจะลำบากคนที่มาต้องมีจิตใจที่แน่วแน่และร่างกายที่เข้มแข็งข้าพเจ้าก็ได้ถามต่อไปอีกว่าเป็นหยังชาวบ้านคือบ่สนับสนุนการเฮ็ดเส้นทางเข้ามาชาวบ้านได้ให้คำตอบว่าชาวบ้านบ่อยากสนับสนุนการเฮ็ดเส้นทางเข้ามาเนื่องจากว่าชาวบ้านอยากรักษากลิ่นอายความเป็นธรรมชาติเอาไว้เนื่องจากว่าแหล่งท่องเที่ยวหลายๆแหล่งของลาวที่อำนวยความสะดวกเข้าไปยังง่ายดายเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาสูบเอาทรัพยากรธรรมชาติแล้วจากไปอันลงเหลือไว้แต่ทรัพยากรธรรมชาติที่มันบ่เป็นธรรมชาติอีกต่อไปดังนั้นชาวบ้านเขตนี้จึงอยากรักษาทรัพยากรหรือว่าน้ำตกตาดแบบธรรมชาติเอาไว้กิจกรรมเมื่อทีหนึ่งยูตาดขมึกสวยสดงามด้านหลังยอดหลายมานี่ลินกิจกรรมหลายอย่างเนาะตั้งแต่ตอนมากับแบกกระเป๋ายางมาประมาณ7 กิโลมีบางช่วงกับปีนเขาบางช่วงกับขี่สลิงก็ได้วาดแผลมันนี่ยากหลายความยากนี้ให้ระดับ5 ดาวเลย5 กะโหลกคนที่จะมานี่ต้องเตรียมร่างกายพร้อมเหมาะสำหรับคนที่ร่างกายแข็งแรงก็เคยอาจจะเป็นนักกีฬาที่เคยแลนแบบ10 กิโลแบบ20 กิโลแบบชิวๆแล้วได้อารมณ์ประมาณเฮาไปขึ้นทางเงิน2 เทื่อบวกกับใส่ผู้ว่าบ้านประมาณนั้นกำลังแท้มันจะเบิดไปแล้วสิ่งที่เฮาได้มันคือได้หลายอย่างได้วิวที่งามได้สังเกตเห็นว่าอยู่นี่มันไม่ค่อยมียุงที่จะต้องเกี่ยมไม้เข้าไปก็คือเกือบเป็นอย่างที่สำคัญเกือบที่โบมีแค่โบมีฟันเฟืองเกือบมันเกือบยางปลาในจะขาดคือเกือบมันยางนี่ขาดเนาะแต่ก็ไม่ขาดเกือบแล้วก็มีเสื้อเนาะกันหนาวนี่ตอนแรงมันจะเย็นอยู่นี่ประมาณ18 องศารับด้วยนี่นอกจากนั้นระยะยากันทางเนาะกันยุงพันมาอยู่นำทางกับโบมีทางโบมียุงเนาะช่วงนี้ก็ถึงช่วงที่โบมีทางคือว่าดีหลายแต่รู้สึกว่าเมื่อยพลังนี้จนเบิดเลยและอีกอย่างที่สำคัญก็คือการเดินทางมันค่อนข้างมีมือที่คอยไปอาบท่านอาจจะเกิดมีอาการบาดเจ็บได้แล้วกิจกรรมอื่นอาจจะมีการปีนผาต้องไปจุดเชิงชุดของนี่กินสลิงต่อเดี๋ยวคุณยายจะมาเล่าให้ฟังสำหรับ EP ที่2ก็จบเพียงเท่านี้เนาะจบกับภาพบรรยากาศงามๆของตาดขมึกนี่มาเบิ่งของน้ำเนาะของน้ำสะอาดมีตะโพกว้าวสวยงามมี2 ห้องของน้ำมีตะโพกยกเสียสวยงามไปเบิ่งห้องอาบน้ำ
นี่มันห้องอาบน้ำเนาะจะมี2ห้องนี้กับห้องนี้ห้องอาบน้ำจะมีนี่นะเป็นชาวเวอร์นี่ออกมาเดี๋ยวอาบน้ำกันและนี่ก็เป็นตัวอย่างของ EP ที่3เนาะกับความมันที่ยังเหลือ